XVX แบรนด์นี้เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับเรื่องคีย์แคปที่คุณภาพดีแล้วก็สวยรอบนี้ผมก็เลยตั้งโจทย์ว่าอยากได้แบบเรียบๆไม่หวือหวามากเพราะรู้สึกว่าถ้ามันแฟนซีเยอะไปเนี่ยมันใช้ยากกล่องที่ให้มาก็จะมาเป็นปิ่นโตแบบนี้เลยนะครับดูดีมากๆคือเขาไม่ค่อยกักนะเรื่องแพ็กเกจเนี่ยอันนี้ต้องขอชมเลยเดี๋ยวเรามาลองใส่กันก่อนดีกว่านะครับแล้วค่อยมาพูดถึงเรื่องสเปคกันอีกทีหนึ่งในส่วนของบอร์ดที่ผมเลือกใช้เป็น MG68 นะครับของ iLock ก็เป็นตัวที่ผมใช้อยู่ณปัจจุบันเลยแล้วก็รู้สึกว่าสีมันน่าจะเข้ากันดีด้วยนะแดงดำอะไรเงี้ยแทบมาซะเยอะเลยพอเปลี่ยนเสร็จแล้วหน้าตาที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยเอาจริงคือชอบเลยนะรู้สึกว่าคิดถูกด้วยที่เอามายัดใส่คีย์บอร์ดตัวนี้ประเด็นคือผมชอบสีแดงอยู่แล้วนะและความที่มันเป็นแบบแดงดำอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่ามันเข้ากันมากๆโคตรเท่เลยในส่วนของวัสดุเนี่ยจะเป็น PBT ปั๊มมาแบบดับเบิลช็อตนะครับเขาจะมีความเป็น2เลเยอร์ตรงด้านในนะครับเห็นปะก็มีกิมมิคเล็กๆมาให้อยู่นะครับไม่ได้เรียบไปเลยส่วนพวกปุ่มพิเศษก็มีมาให้เปลี่ยนเล่นเหมือนกันนะครับมีมาให้เยอะพอสมควรเลยเผื่อใครอยากให้ดูเด่นขึ้นมาอีกสักนิดนึงในส่วนของจำนวนจะมีปุ่มมาให้ทั้งหมด216คีย์เลยนะคือเยอะมากๆใส่ได้กับทุกเลเยอร์เลยนะครับตั้งแต่ full size ไปยันแบบ60-40เลยรวมไปถึงคนที่ใช้ Mac OS ก็ใช้ได้ด้วยนะครับเพราะเขาจะมีปุ่มพวก option พวก command มาให้ถ้าใครสนใจก็ไปตามกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว Have a good day people